พิเศษวันนี้ป้าเพราะว่าเป็นวันเกิดของเขาจะได้กิน rib eye dry age steak ค่ะกินหมูดิบปวดท้องกินหมูดิบมาแล้วคนนี้หลับอยู่คนนี้หลับไป45 นาทีแต่ยังไม่อยากตื่นแมนยะสวัสดีค่ะกลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับแม่พิมพ์และจูเนียร์หรือมิรานะคะวันนี้เป็นวันเกิดของป้าค่ะเราเลยมาเข้าครัวทำวันนี้เราไม่ทำขนมแล้วเราทำอาหารเย็นกันเพราะจูเนียร์และป้าไม่อยากออกจากบ้านแล้วบอกว่าฝีมือจูเนียร์มันอร่อยที่สุดในโลกเลยเราก็จะทำอาหารเย็นกันวันนี้อาหารเย็นวันนี้ก็คือเราไปดูในตู้เย็นมาเราก็จะมีอุปกรณ์บางสิ่งบางอย่างที่มีในตู้เย็นแล้วเราก็จะมาลองทำดูอันดับแรกที่เราจะทำคือเราจะทำมันม่วงทอดอันที่2เรามีฟักทองจากญี่ปุ่นนะคะแทนที่จะกินฉลากวันนี้เราจะทำฟักทองเนี่ยเข้าตู้อบแล้วก็ราดน้ำที่เป็นแบบโยเกิร์ตสไตล์เมดิเตอร์เรเนียนอันที่3เนี่ยที่เป็นอาหารเราจะมี3 อย่างเราจะเอาหมูอันนี้หมูบดมาเป็นหมูบดคุโรโบตะอย่างดีอันนี้350 กรัมจะมาทำเป็นก้อนๆสำหรับมิลานแล้วก็สำหรับแม่ส่วนป้าจะได้กินพิเศษวันนี้ป้าเพราะว่าเป็นวันเกิดของเขาจะได้กิน rib eye dry age steak ค่ะมาเราก็เริ่มทำกันเลยอันนี้จริงๆแล้วมันเริ่มทำไปแป๊บหนึ่งแล้วนะมันก็เลยลบนิดนึงเดี๋ยวสิ่งที่เราจะทำแม่จะเป็นคนตัดมันม่วงเพื่อจะทำเฟรนช์ฟรายกรอบๆอร่อยใช้หม้อไร้น้ำมันส่วนมิลานจะยำอันนี้ในระหว่างที่มิลานผสมนะคะมิลานก็จะผสมหมูบดเนาะวันนี้เราทำหมูบดแล้วก็สิ่งที่เราจะใส่นะคะในหมูบดนี้ก็คือพริกไทยเกลือซอสมะเขือเทศแล้วก็ตัวไข่1 ฟองเพื่อจะทำให้มันหนานุ่มมากขึ้นพริกไทยก็ประมาณนี้นะ1 ช้อนค่ะแล้วก็เกลือนี่พริกไทยพริกไทยซอสมะเขือเทศ1 ฟองมิลานเดี๋ยวมิลานยำให้มันดีๆนะมันอยู่ในกันไม่ใช่ขี้มูกไข่ขี้มูกวิธีการทำมันม่วงทอดนะคะก็ง่ายมากเลยอันแรกเนี่ยคือเอามันม่วงเนี่ยไปล้างน้ำให้สะอาดเลยนะเอาดินเอาทรายออกให้หมดเสร็จแล้วก็ปอกเปลือกมันออกแล้วก็จะมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆอย่างนี้แล้วแต่ความหนาก็ไม่ให้มันหนามากเป็นหั่นแบบให้พอดีคำ How do you want to cut this? Make it like pieces like pizza and then take the inside out ฟักทองนะคะไอชิ้นใหญ่หรือชิ้นเล็กมันต้องหั่นครึ่งแล้วก็เอาด้านในมันออกไปเม็ดฟักทองซึ่งจริงๆเราเม็ดฟักทองนะมันไปอบแล้วก็กินเป็นเม็ดฟักทองได้ต่อนะแต่เราจะเอาออกวันนี้เฮียเอาถุงมือมาแล้วเฮียปั้นเป็นก้อนประมาณช้อนหนึ่งค่ะฟักทองตัดเรียบร้อยแล้วแล้วก็เม็ดในออกมาเรียบร้อยแล้วก็จะใส่ตัวน้ำมันมะกอกนะคะพริกไทยนิดนึงแล้วก็เกลืออีกหน่อยแล้วก็อีกอันหนึ่งที่เราจะทำนะคะก็ใช้ตัวหอมมานี่นะคะก็จะได้แล้วตัวหอมเอาผสมกับตัวฟักทองนะคะแล้วเราก็จะคนมันนิดนึงนี่เป็นน้ำมันมะกอกแล้วก็ตัวพริกไทยเกลือแล้วก็หอมแค่นั้นเองคนให้ทั่วนะคะให้มันโคสเสร็จให้เรียบร้อยแล้ววิธีเราก็จะเอาวางเรียงไม่ให้มันแบบทับกันเพราะเราจะใช้ไฟแบบเหมือนกริลด้านบนแล้วก็เป็นลมพัดทั่วนะคะนั่นคือไฟที่เราจะใช้วันนี้เราจะใช้อันนี้เราจะไม่ได้แบบให้อบจนแบบเหี่ยวเนาะเราจะใช้อุณหภูมิ220 องศาถึง225 องศานะคะแล้วแต่ไฟแต่ละบ้านเนาะและใช้เวลาอบฟักทองประมาณอยู่ที่ 30-35 นาทีส่วนหมูเนี่ยเดี๋ยวครึ่งเวลาเราจะออกมาก่อนมาเช็คหมูว่ามันสุกหรือยังประมาณ20 นาทีเนาะไม่นานเนาะหมู
หมูนะคะระหว่างทำเนี่ยมันก็ทำเป็นแบบก้อนวงกลมเสร็จแล้วก็ทำดันมันลงมาให้มันความสูงประมาณแบบนิ้วหนึ่งประมาณนั้นมันก็จะได้สุกถึงด้านในได้โอเคนี่คือหมูมิลานอร่อยหรือเปล่าไม่รู้นะ ขอชิมแป๊บหนึง ไม่ครับห้ามกินหมูดิบมิลานห้ามกินหมูดิบมิลานห้ามกินหมูดิบปวดท้องกินหมู ไม่ ดิ ใช่ บหมูนี่คือดิบ ไม่ใช่เนี่ย นี่คือหมูดิบจะกินเกลือใช่ไหมจะกินเกลือใช่ไหมอยากกินเกลือใช่ไหมเกลือห้ามกินระหว่างมิลานเอามันม่วงใส่นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาได้จะทำอะไรก็ทำสิ่งที่เราจะทำตอนนี้เราจะทำเป็นเหมือนกับฟรายส์ค่ะวันนี้เราทำเป็นมันม่วงฟรายมันม่วงฟรายวิธีง่ายๆเลยคือเราล้างมันม่วงให้สะอาดนะคะแล้วก็ผ่าเปลือกมันออกเสร็จแล้วก็ตัดมันเป็นชิ้นบางประมาณแบบนี้ค่ะ2 มิลเล็กๆบางๆเราจะใช้นี่ค่ะน้ำมันมะกอกกับเกลือ2 อย่างก็คือจะน้ำมันมะกอกนะคะราดไปไม่ต้องเยอะนะอันนี้เดียวพอแล้วก็ใส่เกลือเข้าไปแล้วก็เราจะใช้ไฟอุณหภูมิ180 องศานะคะที่เครื่องทอดแล้วก็ใช้เวลาประมาณ10 นาทีในการทอดมันแล้วก็ถ้ามันยังไม่กรอบพอก็จะใช้เพิ่มประมาณ5 นาทีรวมแล้วเป็น15 นาทีมาแล้วคนนี้หลับอยู่คนนี้หลับไป45 นาทีแต่ยังไม่อยากตื่นวันนี้ขี้เศร้านิดนึงเพราะว่าตอนเที่ยงเราออกไปกินข้าวด้านนอกมาน้องนอนไม่อิ่มไม่ใช้น้ำมันพืชหรืออะไรนะคะเพราะว่ามันจะแบบไม่เฮลตี้อยู่ในแบบเป็นสายเฮลตี้เหมือนเดิมกินดีมีซิกแพคนะคะกินดีมีซิกแพคนี่ก็จะได้ประมาณนี้มีซิกแพคได้แล้วระหว่างรออันนี้เดี๋ยวให้น้ำมันมันเข้าเนื้อนิดนึงเราจะมาทำซอสกันสิ่งที่เราจะมาทำก็คือเหมือนเดิมค่ะซอสเฮลตี้โยเกิร์ต2 ช้อนโต๊ะครับ2 ช้อนโต๊ะน่าจะ4 ช้อนโต๊ะอะไรเนี่ยประมาณเนี้ยแล้วก็ซอสมันจะง่ายมากเราทำแบบแนวสไตล์เมดิเตอร์เรเนียนนะคะแล้วก็สิ่งต่อไปที่จะใช้น้ำมันมะกอกค่ะใส่ไปแล้วก็อันต่อไปนะคะใช้ซาวาครีมค่ะใช้ครีมเปรี้ยวนะคะเอาใส่เข้าไปคืออะไรอะครีมไงมันเป็นนมแบบใช้ประมาณ1 ช้อนโต๊ะนะคะจาก5 ช้อนโต๊ะแล้วก็ใส่พริกไทยเกลือแล้วก็ที่ขาดไม่ได้นะคะจะใช้น้ำมะนาวนะคะบวกกับกระเทียมใส่เข้าไปให้มันมีกลิ่นแล้วก็ถ้าใครบ้านไหนมีผักชีก็จะใช้ผักชีสับๆเข้าไปได้ด้วยกับดูในตู้เย็นสิครับเปิดตู้เย็นทำไมครับเยอะดีนะครับจริงๆเมื่อกี้หมูอ่ะถ้าเรามีรากผักชีแบบหมูกับรากผักชีด้วยก็ได้นะจะได้อร่อยคนเตรียมพร้อมได้แล้วค่ะซอสในการราดฟักทองเราจะเอานี้ไปไฟกันค่ะอันนี้ก็มากริลนิดนึงนะคะให้มันแบบว่าดูแล้วสุกอร่อยตอนนี้คือเราเอาหมูออกมาแล้วจาก20 นาทีนะคะอยู่ในตู้อบมันก็คือสุกแล้วแต่เราก็แค่มากริลให้มันแบบดูทองอร่ามขึ้นแล้วก็น่ากินขึ้นประมาณนี้จากอบแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะสรุปอบไปแค่30 นาทีค่ะก็เราก็ได้แบบเนื้อมันใช้ได้แล้วกรอบๆติดดึงด้านนอกแล้วก็ด้านในก็จะเป็นแบบสุกเรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้นะคะก็เราก็จะมาทำชิ้นสุดท้ายนะคะของป้าก็คือทำสเต็กวิธีง่ายๆเลยโชคเกลือโชคพริกไทยอันนี้คือป้าบอกว่าเป็น best steak in the world เดี๋ยวซีว่าทำยังไงนะคะใช้น้ำมันมะกอกนิดนึงนะคะเอาใส่กาลิกไปนะคะแล้วก็เอาตัวเนื้อใช้ไฟอ่อนนะคะแล้วก็นับในใจตัวเองนะคะทั้งหมด30-45 วินาทีแล้วกลับค่ะแล้วมันก็จะได้เสียมฟูกลับมันหลังจากนั้นนะคะก็ใส่เลยไปค่ะ
ทำเนี้ยค่ะไปเรื่อยๆประมาณ5 นาที 5 minutes แล้วก็ซอสแล้วก็ที่มันเด็ดก็คือใส่โรสแมรี่ค่ะปิ้งไว้นาน ตาดัตตาตาดัตตา steak Marine steak หลังจากทำเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราสามารถ raise ตัวอันนี้จะเป็น medium rare นะคะจับไปแล้วมันจะแบบเหมือนประมาณอย่างเงี้ยเนี่ยตรงเนี้ยประมาณเนี้ยมันก็จะแข็งๆนิดนึงแล้วก็เราจะ raise มันไว้ประมาณ5 นาทีนะคะ ในระหว่างที่เรา raise มันไว้เราก็จะมาตกแต่งจานของป้า เด็กเรียนของกินไอซ์ กินไอซ์ได้ครับ อาชีพกินอันอยู่ มันต้องอันบางๆถึงจะกรอบต่อปะแล้วก็น้ำซอสที่เราเตรียมไว้เมื่อกี้นะคะ เป็นซอสแบบโยเกิร์ตผสมซาวครีม ก็จะเอามาราดค่ะ มาราดบนฝักทอง เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ดินเนอร์ของป้าแฮปปี้เบิร์ดเดย์ป้า Thank you. อันนี้เบิร์ดเดย์บอยเบิร์ดเดย์แมน yeah Mm. see how it is with this recipe just flip back and forth โอ้ชมพู try the pumpkin and sauce Mm. refreshing I like. ขอกดติดตามกับกระดิ่งด้วยนะครับ